มาทำหน้าสัตว์น่ารักบนหน้าเค้กกันไหมฟังดูน่าอร่อยดูท่าทางน่าอร่อยแถมรสชาติก็อร่อยอย่าบอกใครเลยมาใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณสร้างราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่หมาจิ้งจอกแสนฉลาดหรือแกะน้อยน่ารักให้มีชีวิตขึ้นมาในงานของคุณกันเลยสตูดิโออาหารจะสาธิตการทำดีไซน์เค้กน่าสนุกเหล่านี้ให้คุณดูทีละขั้นตอนพร้อมหรือยัง